สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแบตเตอรี่ของเจ้าตัวโดรน DJI ตัวนี้นะครับก็คือการแปลงแบตเตอรี่มาใส่แบตลิโพนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยแบตของเจ้าตัว DJI Spark เนี่ยตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับก็เลยต้องหาแบตที่ราคาแพงมาใส่นะครับก็คือมันหลายพันมากเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปได้สูตรมาสูตรหนึ่งครับในการทำให้เจ้าโดรนตัวเนี้ยมันใช้ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะนี่นะครับโอเคนะครับวิธีที่เขาใช้ต่อนะครับที่ผมไปได้มาเนี่ยก็คือว่าตัวซ้ายสุดตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับตัวขวาสุดก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับจะใช้แค่ลาย4เส้นนี้นะครับก็ใช้อันที่2 3 4 5นะครับวิธีการก็คือว่าอันที่2นะครับเขี้ยวที่2เนี่ยจะเป็นไฟลบนะครับเขี้ยวที่3เป็นไฟบวกเขี้ยวที่4เป็นไฟบวกเขี้ยวที่5เป็นไฟลบนะครับก็คือว่าหาซ็อกเก็ตมาใส่นะครับแล้วก็พ่วงระหว่างอันที่3กับอันที่4เข้าแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับแล้วก็อันที่2กับอันที่5เข้าแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับเป็นวิธีการที่สามารถแปลงแบตเป็นแบตลิโพได้นะครับแบตที่จะใช้เนี่ยก็เป็นแบตประมาณ900มิลลิแอมหรือว่าไม่เกิน 1,500 มิลลิแอมประมาณนั้นครับเพราะว่าถ้าใช้แบตที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใส่กับตรงนี้ได้พอดีนะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่แบต 2,200 เนี่ยมันอาจจะยื่นยาวออกมานะครับแล้วมันก็จะทำให้เป็นภาระของโดรนนะครับมันไม่บาลานซ์ประมาณนั้นนะครับหาข้อมูลมาให้แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของ DJI Spark เนี่ยมันไม่มีผลิตแล้วนะครับก็เลยต้องหาวิธีแปลงกันนะครับเพื่อให้โดรนเนี่ยมันสามารถเล่นได้ต่อไปนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขยะไปเลยนะครับใช้ไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมครับสวัสดีครับ